อันนี้เป็นสภาพรอบๆบ้านที่ตอนนี้ในบ้านก็ท่วมถึงเกือบหัวเข่าแล้ว อันนี้เปียโนยกขึ้นมาถึง4 ตัวหนอนก็ยังสูงไม่พอ อันนี้ก็เป็นห้องครัวที่ห้องครัวจะเป็นระดับอยู่ต่ำกว่าบ้านนิดนึงประมาณ20 เซนติเมตรถึง30 เซนติเมตรก็สูงเป็นครึ่งตู้เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในครัวนี่เลย ของอะไรก็เสียหายหมดแล้ว แต่ก็ดีที่บางส่วนก็ขนขึ้นไปแล้ว ห้องน้ำชั้นล่างท่วมถึงฝาส้วมเลย นี่ก็เป็นบ้านที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งของเราท่วมไปถึงชั้นบนระเบียง ก็ท่วมประมาณ1 เมตร 50 เซนติเมตรเกือบถึงคอแล้ว อันนี้ก็เป็นสภาพของโรงปิงปองที่สูงเท่าโต๊ะปิงปองเลยน้ำตอนนี้เน่ามากแล้วก็เหม็นมีคราบมันๆของน้ำมันเยอะแยะมากมายวันนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะอพยพไปเชียงใหม่กับครอบครัวแล้วไม่รู้ว่าเครื่องจะเต็มหรือเปล่าเนี่ยต้นไม้จมน้ำหมดตายหมดแล้ว ดีนะที่เมื่อคืนอพยพหมาไปอยู่ที่ร้านไปอยู่บนดาดฟ้า10 ตัวแต่ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงตอนกลางวันก็คงจะร้อนน่าดูเนาะสงสารหมาจริงๆนี่รถก็ยกสูงขึ้นมา4 อิฐตัวหนอนอันนี้ก็สูงเกือบจะถึงป้ายทะเบียนรถแล้วรั้วหน้าบ้านสูงถึงคอต้องเดินเขย่งเอาไม่งั้นไปไม่ได้จริงๆกั้นกระสอบทรายไปมันก็เท่านั้นสุดท้ายมันก็ท่วมอยู่ดีแต่มันก็แค่เป็นการชะลอน้ำให้เข้าบ้านช้าๆลงแค่นั้นเองน้ำเข้ารถมาแล้วด้วยใครจะคิดว่าน้ำมันจะมาเยอะสูงซะขนาดนี้เนาะบ้านอื่นๆเขาก็อพยพกันไปหมดแล้วแล้วแวกนี้เหลือแต่บ้านเราแค่บ้านเดียวที่ยังอยู่กันได้ของกินก็ยังมีเหลือเฟือทั้งอาหารสดอาหารแห้งอาหารคาวไฟฟ้ายังไม่ตัดนะวันนี้แล้วก็ขอให้มหาลัยเลื่อนเปิดเทอมไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่รู้ไปเชียงใหม่แล้วกว่าจะได้กลับมาก็คงอีกเป็นเดือนก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้วันนี้วันที่31 ตุลาคมเนาะก็ท่วมมาเป็นเวลาทั้งหมด11 วันแล้วน้ำค่อยๆสูงขึ้นอย่างช้าๆจากทีแรกที่ยังเอาหมาออกไปวิ่งเล่นข้างนอกได้ตอนนี้ก็หมาก็เครียดยุงก็เยอะเลยต้องส่งมันไปอยู่ที่อื่นมันก็แค่นี้แหละเนาะสวัสดีค่ะ